รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยเพราะวันนี้เราจะพาทั้ง3คนมาบรรจบกันที่สายน้ำคือทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์ทางน้ำจังหวะเมื่อกี้ที่จริงผมมันตัวเป็นครับสวัสดีครับทุกวันเสาร์นะครับ 9:30 แบบนี้ก็มาเจอกับพวกเราในรายการเป็นครับแล้ววันนี้นะครับผมก็พาน้องๆในค่ายมาด้วยนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่า3คนนี้เกี่ยวข้องกันยังไงนั่นก็คือเฟิร์สฟลุ๊กแล้วก็โอสวัสดีครับ3คนนี้เกี่ยวข้องกันยังไงอ่ะคือเราเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันครับ ครับ เรื่องจิ้นนายกลายเป็นฉันเดอะชิปเปอร์ทุกวันศุกร์เวลา 3:30 ทางช่อง GMM25 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้บนไลน์ทีวีครับ 5 ทุ่มครับ น้อมเชียวบอกคนดูย้อนหลัง จากประสบการณ์การทำงานในกองที่แบบเหมือนแบบเป็นสายเด็กผู้ชายเยอะพี่ว่ามันจะสนุกมากเลยป่ะใช่ป่ะแล้วแต่ละคนเป็นสายไหนในกอง ผมเป็นสายโดนแกล้ง แกล้งแล้ว ผมสายกินแล้วกัน ผมเป็นสายนอนครับชอบนอน จะจริงๆโอมอย่างนี้จริงนะโอมเวลาแบบเหมือนพออยู่ในซีนอยู่ในอะไรเงี้ยจะแบบเหมือน energy ล้นเหลือมากแต่ว่า ใช่ เวลานอกซีนบางทีก็จะแบบเหมือนตุนพลังอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเป็นการเก็บแรงเพราะว่าเข้าไปในฉากผมก็มีแต่นอนนะในฉากบางฉากตัดมาเห็นผมนอนอย่างเดียวน อนจริงนะ นอนจริง นอนคือนอนจริงเลย นอนจริงครับ คือเขาสอนให้เล่นเรียวใช่ไหมล่ะ ใช่เขาให้เล่นเรียลลิสติกนอนบางทีก็หันหน้าไม่รู้ตัวนะเขาให้จ่ายนอนท่าเดิม ทั้ง3คนตอนนี้อยากรู้ว่าเป็นคนชอบเที่ยวกันไหม เฟิร์สชอบเที่ยวครับแต่ว่าเฟิร์สเป็นคนที่ไปเที่ยวสำหรับเฟิร์สคือการไปพักผ่อนชอบแบบเปลี่ยนที่นอนเฉยๆอ่ะประมาณนั้นก็คือไปนอนต่างจังหวัดไปนอนบนเขานอนดูดาว พี่โฟก ผมเหรอ ผมไม่ค่อยชอบเที่ยว ผมเป็นคน ชอบอยู่บ้านเลย ใช่ชอบอยู่บ้าน หรอแล้วทำอะไรอยู่บ้าน ก็ดูอะไรไปเรื่อย อ๋อ พี่ คือเป็นคนแบบมีโรคส่วนตัว ใช่เป็นคนแบบไม่ค่อยชอบคนเยอะๆแต่ว่าถ้าชอบก็ชอบพวกธรรมชาติครับพวกน้ำตกพวกอะไรอย่างเงี้ย โอมชอบไปเที่ยวในยิมครับชอบไปเที่ยวในฟิตเนส มันไปเที่ยวยังไง ให้อ วะ อกกำลังกายใช่ ก็เหมือนว่าคนที่ติดกาวกำลังกายแล้วจะแบบ ใช่มันเหมือน ไม่ได้ เหมื นะ อนติดอะถ้าสมมติว่าผมไปเที่ยวอะแล้ววันนั้นผมไปเที่ยวแล้วผมไม่ได้เข้ายิมมันหงุดหงิดนะ เข้าใจ มันไม่พอใจ คนที่เล่นติดเล่นยิมจะเป็นอีก ไม่เป็นไรต่างสไตล์ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราจะทำมาให้อยู่ในสไตล์เดียวกัน ใช่ เพราะว่าเราจะพา เพราะวันนี้เราจะพาทั้ง3คนมาบรรจบกันที่สายน้ำคือทำกิจกรรมแอดเวนเจอร์ทางน้ำซึ่งอยากรู้ว่าแต่ละคนว่ายน้ำสกิลการว่ายน้ำแข็งไหม ผมแข็งพี่ สกิลว่ายน้ำ ใช่ครับ ตอนเด็กก็โดนบังคับไปเรียน แล้วพอเรียนแล้วเหมือนว่าเราชอบว่ายไง พอเราชอบว่ายเราก็ไปเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วก็ตัวยาวเลยตอนเนี้ยมีตัวยาวขาสั้นเป็นทรงนักกีฬาว่ายน้ำ แล้วมาที่ฟลุกบ้างว่ายน้ำได้ปะ ผมเป็นคนว่ายเป็นคือ ว่ายยังไงพนมหรือว่าว่ายอย่างนี้ ใช่เจอน้ำพนม เฮ้ยไม่ใช่ คือผมชอบว่ายน้ำอยู่แล้วครับคือผมอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันจะมีคลองใช่ไหมครับเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะผมเน้นว่ายข้ามคลอง เฮ้ย อันนี้พูดจริง จะหลอกกันที่ชื่อคนง่าย แสดงว่าต้องเป็นคนทนนะเพราะว่า ๆใช่คือคลองมันน่ากลัวนะคือ ก็คือถูกละ มีจระเข้ ฝั่งตรงข้ามของใช่ปะ อ่า ว่ายไปไปโผล่ไปฝั่งเพราะมันไหลตามน้ำแล้วแบบ ใช่ใช่ พี่รู้ไหมว่าทำไมวันนี้พี่ฟุกถึงมาอยู่กับเราได้ถึงที่กรุงเทพตรงเนี้ยเขาไหลมาจากต่างจังหวัด ตอนนี้เปิดบ้างเปิดน้ำเป็นไงบ้าง เฟิร์สก็ไม่อยากจะคุยเฟิร์สอะคล้ายๆโฟเพราะว่าจริงๆเฟิร์สไม่ได้เป็นคนที่ว่ายน้ำเป็นเพราะว่าเรียนว่ายน้ำแต่ว่าเมื่อก่อนอะเฟิร์สอยู่แบบริมคลองญาติเฟิร์สเนี่ยก็เลยแบบชอบโยน ของจริงนะอย่าพูด ไม่โกหกญาติเฟิร์สเนี่ยก็เลยชอบโยนเฟิร์สลงคลองมาแล้วก็เลยว่ายน้ำลงคลองไปหาในคลองไปเจอแบบไปหาในคลองแล้วนี่เด็กๆนี่สนิทกับจระเข้มากไม่อยากจะโม้มาเลย งั้นทุกคนมีสกิลการว่ายน้ำที่ไม่น่าเป็นห่วงเพราะฉะนั้นวางใจได้วันนี้ทุกคนจะต้องสนุกแน่นอนครับผมจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่น้องๆ3คนเคยเชื่อเลยแหละใจเย็นไม่ตกใจนะตก
เสียงหรอเด็กๆครับไม่ต้องห่วงครับผมแล้วก็ใจเย็นๆด้วยนะครับเพราะว่าเรามากับ All New Nissan Almera คันนี้นะครับเขามีระบบช่วยในการเบรกอัตโนมัตินะครับไม่ต้องห่วงยังไงก็ปลอดภัยแน่นอนใช่ไม่แปลกใจเลยพี่ปกติพี่คุณที่ตกใจอันนี้ไม่เลยพี่เฉยพี่นิ่งเห็นปะ พี่อาร์มครับทำไมมันเห็นรอบทิศทางอย่างนั้นเลยอะ เพราะว่า All New Nissan Almera คันนี้นะครับผมเขามีนี่กล้องมองรอบทิศทางเห็นปะข้างหลังก็มีนะครับรอบคันนะฮะพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วเด็กๆครับลงไปก่อนไปลูกปะ ได้ครับ ถึงแล้วสนุกเวกพาร์คก่อนอื่นนะครับที่เราจะไปเล่นเกมใดๆกันเนี่ยผมเนี่ย ขอแอบเล่าในนึงผมเรื่องรองเท้าแตะมาแต่น้องโอมที่แสนน่ารักเนื่องจากเราเป็นเครือจตุรมิตรเหมือนกันเคยแบ่งรองเท้าให้ผมข้างหนึ่งแล้วเราก็เป็นนกฟลามิงโก้กันครับ อยากเป็นน้องรักของยูให้เขาไปข้างหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปเล่นเครื่องเล่นนะครับทั้งเวกบอร์ดทั้งเซิร์ฟอะไรกันนี้ครับต้องทดสอบความแข็งแกร่งของร่างกายก่อนด่านแรกจะวัดพื้นฐานความแข็งแกร่งโดยการเล่นมวย แต่ว่าตอนนี้ดูจากหน่วยก้านนะครับผมเราสองคนนี่กลายเป็นลูกครับพวกเขาได้อะ ก็คือเหมือนเอาไมซี่เป็นกันไม้ซุ่มเรื่องทำไมเรื่องคู่แรกนะครับเราจะเอาไมซี่กับไมซี่มาเจอกันก่อนก็คือเตกับอาร์มจะแข่งกันก่อนนะครับน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นลูกใหม่ไฟแรงนะครับก็เนื่องจากดูจากทรงแล้วเนี่ยโอมพวัตจากการสัมผัสรู้เลยว่ามันอันเนี้ยคือให้ลอยลำไปก่อนเลยให้ไปรอรอบชิงเลย เราจะให้ฟลุ๊กกับเฟิร์สเนี่ยแข่งกันแล้วใครชนะไปสู้กับโอมได้ครับ ถ้าอยากชนะได้ปะขอชนะได้ปะ ต่อให้ไม่พูดก็ให้ชนะอยู่แล้วฮะจริง เบนครับเบนครับ All New Nissan Almera ผู้เปิดสนามนะครับจะเป็นผมแล้วก็เตตะวันนะครับมีอะไรจะมาข่มขวัญผม เอา หรือ คุ เป ณ ล่า ก่อนคุณมีจุดอะไรจากจะอัพผมไหมล่ะ พูดใหม่ดิพูดอะไรอ่ะ ผมคิดไม่ออก ๆมวยคู่เอกมาแล้วครับผมสำหรับคุณเตและคุณอาร์มพี่อาร์มไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเริ่มแล้วขยับแล้วมาแล้วนี่ขยับนี่เล่นลิ้นแกแต่ตัวใจไม่แกครับผมบอกเลยเริ่มจิกแล้วเริ่มแล้วกำหมัดแล้วบอกเลยว่า วันนี้เข้าเป้าแน่นอนหรอครับ เอาแล้วพี่เต้เอาแล้วใจเย็นเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงบ้างพอใจกับผลการแข่งขันนี้ พอ ไหม ใจครับเพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราไม่มีการเอาอาฆาตมาตร้ายกันอยู่แล้วสายตาผมอ่อนโยนมาก ทำไมหมวกคุณอยู่ที่ผม ต่อยกันยังไงวะหมวกสลับกัน เหตุการณ์เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับก่อนหน้า คือคำว่าเพื่อนมันค้ำคอครับวินาทีพอหมัดเราออกไปแล้วก็เฮ้ยเพื่อนไม่ได้อย่างเงี้ยไม่จริงจัง หน้าคุณจริงจังตลอดผมพยายามพูดตลอด ผมเลยคิดอย่างเดียว อย่า ว่า ทำหน้าจริงจังกูอะ เพราะว่าเราจะตกตายพร้อมกันนี่คือคติของผม ครับผมก็เมื่อกี้ได้ดูคู่มวยชลานิดๆ มวยชลา วันนี้ก็มาดูวัยรุ่นกันบ้างครับ แต่ขอบพูดนิดนึงคือเฟิร์สอะเคยไปเรียนมวยมาแล้ว เคยแล้วเหรอ เออ ส่วนผมก็ไม่เคยเรียนเลยครับ แต่ผมมั่นใจว่าครั้งนี้อาจจะสูสีกันมากกว่า ถ้าอยากชนะได้ปะขอชนะได้ปะ ต่อให้ไม่พูดก็ให้ชนะอยู่แล้วฮะจริง บ้า มาแล้วครับทั้งสองฝั่งเริ่มขยับเข้ามาซิแล้วครับถ้าพร้อมแล้วซัดเลย หมวกระวังหมวกพี่เขาจับมือกันแล้วเขาประสานมือกันด้วยเขาประสานมือกันแล้วไปฉุดเราแรกคนละหมัดถ้าคนหนึ่งต้านทานหมัดอีกคนได้ก็เป็นตาของคนต่อไปเลยอ่ะภาพที่เห็นยิ่งยืนยันว่าเฟิร์สนะครับไม่ใช่น้องผมแต่เป็นกัปปะจำแรงกายมานะครับดูจากจานบนหัวของเพื่อน ๆเหนื่อยมากทีแรกผมก็คิดว่าโอ้โหจะง่าย
ก็ไม่ง่ายเลย ตอนแรกตกลงกันไว้อะฟุกบอกว่าฟุกจะยอมแพ้เฟิร์ส อืม แต่เฟิร์สไม่คิดว่าเฟิร์สจะต้องใช้พลังเยอะขนาดนั้น ไม่ตกให้ก่อน ไปดูคู่เฟิร์สกับองค์ไงครับว่าเป็นไง เป็นไงครับ พูดไม่ออกเลย ตะกี้รู้สึกว่าเฟิร์สควรจะแพ้ไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเจอโอม มันแข็งแกร่งอะโอมมันเป็นตัวหินนะ เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับทรง ยอมแพ้ได้ปะ ไม่ได้เขาให้ผมเต็งผมก็ต้องชนะดิ เรามันก็มีแต่ใจเนี่ยนะครับก็ สู้เขาทางด้านร่างกายไม่ได้เราก็ต้อง เมื่อกี้ไม่ได้ใช้ใจสู้กับพี่โฟกไปหมดแล้วเหรอ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ เอางี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกฟีลลิ่งความชนะบ้างไหมไม่มีเลยมาความรู้สึกไม่เหมือนกับเมื่อกี้เลยปะ เหมือนเรากำลังจะโดนขย้ ถ้าพร้อมแล้ว ำความรู้สึกมันไม่เหมือนกันเลยอะ เริ่ม น่าสีกันหนูหนูต้องใจเย็นๆลูกหนูอย่าเพิ่งเป็นแกะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ แต่ถ้าใจเราสู้และเรามุ่งมั่นนะชัยชนะก็อยู่ไม่เกินเอื้อมเรา ขอโทษนิทานเรื่องนี้ยังไม่ทันเริ่มเลย เดี๋ยวไปเจอกันอีกคอยดู แปะมัน energy เยอะจริงๆ เด็กพวกนี้เนี่ย มาทำมิชชั่นกันต่อดีกว่านะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันตรงอควาปาร์คนั่นเองนะฮะหรือเรียกง่ายๆว่าบ้านลมนั่นแหละ บ้านลมรู้สึกไงกับบ้านลมบริเวณนี้บ้างครับ ตื่นเต้นครับ โค้ชเป็นไงบ้างครับ เฟิร์สอยากวิ่งแล้วครับ โอเค สติ อันนี้คือบอกตัวเองหรือบอกให้ทุกคนมี บอกตัวเองแล้วทุกคนครับ โอเคบอกกติกาก่อน 4 คนนี้นะครับจะแข่งกันเนื่องจากผมเนี่ยมีร่างกายที่เอ็นอักเสบอยู่ผมจะเป็นเกี่ยวข่าวคอยวิ่งตามรายงาน แต่กฎก็คือถ้าผมแซงใครเมื่อไหร่ คนนั้นออกจากเกมทันที เข้าที่ทุกคนระวัง 1 2 ไป คุณไปด้วยไปเร็วไปเร็วโอกาสโดนเซฟมาแล้วหลุดไปแล้วกูไม่เกี่ยวนะผมขอทางลัดนะครับผมเอ็กโคซอฟเสพอยู่ทางลัดมันลำบากกว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกจะแซงทุกคนไม่ยอมของจริงอยู่นี่มาแล้วไอ้เก็บขาอยู่อย่าทำอะไรนะถือไม่ให้หน่อยเฮ้ยอย่าคิดโกงไม่ได้คิดโกงไม่ได้ไปจัดการโกงไปจัดการโกงเลยมันคิดโกงมาได้อยู่ตกไปก่อนนะคุณต้องมาตรงนี้แล้วเอาเท้าเกี่ยวตรงนี้ไว้เอาเท้าเกี่ยวไหวไหม1 2ไม่น่ากลัวเสียวอ่ะจับมือลมไม่เอาเสียวไม่เอาเบาๆแล้วมันตัวอย่ามาไม่ได้ตลาดไปงานต้องเฟิร์สรักหัวเต้พี่อาร์มคนเดียวสูงเลยนะเนี่ยไปโอ้ตอนนี้นะครับผมแล้วก็ผ่านนะฮะด่านที่ทรหดที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาแล้วนะครับก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ทรหดจริงๆดูสภาพแต่ละคน ถามฟลุกก่อน สติผมบอกแล้ว เฉยๆพี่ easy แต่ของสำหรับผมนะครับความยากที่สุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการเครื่องเล่นอะไรหรอกแต่เป็นตอนที่ผมกำลังจะขึ้น
แล้วเฟิร์สที่อยู่ข้างบนผมใช้เท้าถีบหน้าผม ผมรู้สึกว่าขาเราฟาดไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแข็งๆอ๋อคงเป็นเบาะคงเป็นโฟมแหละเนอะไม่เป็นไรเราวิ่งต่อไปไม่ได้เหลียวหลังกลับมา ใช่ตอนนี้ทุกคนยังไหวอยู่ไหมครับเพราะว่าภารกิจของเรายังไม่จบแค่นี้หรอกนะครับไหวไหมโอ้โหมึงชัดเลยจ้า ต่อไปนะครับเป็นไฮไลท์ของสนุกเวกพาร์คนะครับนั่นคือการเล่นเวกบอร์ดนั่นเองครับจะเป็นยังไงพวกเราทำได้หรือเปล่า มาเริ่มสู้ๆนะ ผมว่ามันต้องตื่นเต้นมากๆแน่ๆเลย เบนครับเบนครับ All New Nissan Almera โอเคครับและก่อนที่เราจะไปเล่นเวกบอร์ดนะครับเราก็ต้องมีครูก่อนนะครับและครูที่มาวันนี้คือคุณหนึ่งครับสวัสดีครับคุณหนึ่ง สวัสดีครับ ก่อนอื่นที่เราจะเล่นแบบที่ยืนได้มันต้องเริ่มจากอะไรยังไงก่อนบ้างครับ เราจะเริ่มจากนีบอร์ดก่อนมันจะเป็นลักษณะการเล่นที่แบบเรานั่งคุกเข่านะค อ่า รั ฮะ บพอจับจังหวะการดึงจับจังหวะการเลี้ยวได้ ครับ เราก็จะมาเปลี่ยนเป็นเวกบอร์ด เวกบอร์ดคือยืนเลยใช่ไหม ใช่ อ๋อ มันจะมี2ประเภทคือ1อย่างที่บอกซ้าย ไปได้ดี ครับประเภทที่2คือเขาไม่สามารถนั่งคุกเข่าได้ อ๋อเข่าไม่ดี ใช่ครับก่อนเล่นเลยเนี่ยเราต้องดูในสนามที่เป็นแรมกระโดด ซึ่งเป็นของโปรคนที่เล่นนีบอร์ดเนี่ย ครับ เราไม่อนุญาตให้ขึ้นอุปกรณ์พวกนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราตรงไปจะขึ้นหรือจะชนก็ปล่อยเลยถ้าเตรียมตัวคือหมอบลง หมอบลง ล็อกแขนไว้ ล็อกแขนไว้ 1 2 3ล็อกไว้แบบนี้ เวลาเราจะเลี้ยวซ้าย ดึงมือมาด้านขวา แล้วทิ้งน้ำหนักลงเข่าซ้ายเอียงไปลักษณะนี้นะครับเลี้ยวขวากลับกันจำไว้นะครับ ถ้าเข้าทุ่นไม่ได้ ปล่อย โยนไม้ทิ้งไปเวลาเราปล่อยไม้ อย่าปล่อยแบบนี้เวลาปล่อยโยนออกข้างลำตัว ได้ครับ ถ้าประมาณ200 เมตรเราเห็นว่าเราเข้าทุ่งไม่ได้แน่เราปล่อยตั้งแต่ตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ นั้นถ้าปล่อยให้แต่ออกตัวแล้ว ครับตอนนี้นะฮะพวกเราทั้ง 4 คนนะครับก็สแตนบายเพื่อที่จะลองเล่นนีบอร์ดแล้ว ครับผม นะครับอาการมันเป็นยังไงครับมันน่าซิดๆวะแต่ละคนอะ วาเดอร์น่าซิดมาก โนจ้าผมเกลียดความเร็วครับแต่ฮีโร่ที่ชอบคือเดอะแฟลช คนแรกดูมั่นใจมากดูพร้อม นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่อะ เราอ่ะโอ้โหพูดเก่งเลย ๆผมก็ไม่อยากจะพูดมากหรอกพี่รอดูดีกว่า เรามาเด้อ สติ เป็นไรอ่ะ เอาละครับถึงตาโอมพวัตของเรา ไปแล้วตีคู่เลยตีคู่มาเลย พอเอามาเล่นอ่ะไอ้กว่าจะทำอย่างนั้นได้อะ5 ครั้ง เหรอ ครั้งแรกแล้วมันได้ ถือมาก่อน เมื่อยครับเมื่อย เราเคยเล่นมาก่อน ไม่เคยเล่นอ่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากนะ สู้ๆนะพี่ฟุ๊กสู้ๆเฮ้ยได้อยู่ก็คือต้องบอกว่าการออกตัวเนี่ยถือว่าต้องเป็นสกิลส่วนตรงแต่ละคนแล้วเพราะครูเขายังมาจับไม่ได้ต้อง แต่มันออกตัวแรงมากเลยอะออกตัวเบาๆได้ไหม ออกตัวแรงออกตัวแรง ทุกคนนะ เหนื่อยฮะแต่ว่าไม่ยากอย่างที่คิดนะเริ่มคิดว่าจะคอนโทรลยากกว่านี้แต่ว่าครูก็ช่วยด้วยฮะก็สนุกดีครับครั้งแรกเลยครับก็เป็นกำลังใจให้อีก3คนนะจ๊ะ ต่อไปพี่เฟิร์ส มาแล้วเฟิร์สไป ลองมาดูกันคนที่เคยเล่นมาแล้วเป็นยังไง เหมือนครับแต่ว่าเรายังจำความรู้สึกตอนเลี้ยวไม่ค่อยได้ แต่เดี๋ยวได้เล่นอีกรอบหนึ่งน่าจะได้ละ ต้องเตรียมตัวแล้ว ไปมาเด้อ เอาเลย ขัดหัวแต่เกาไม่ถึงนะโอ้น่าสงสารเขาจัง เตะครับ มาเด้อครับ สู้ๆนะครับ มาเด้อครับ มาเด้อครับ ให้โอ้รีบใหญ่เลย โอ้ มาเด้อสู้ๆนะ ผมว่ามันต้องตื่นเต้นมากๆแน่ๆเลย ดูจากทรงไม่พูดไม่จาแล้วเนี่ย แล้วเรามา
ลับอะครับ เกือบหลุดโค้ง เร็วแรง แซงทางโค้ง พี่อาร์มพี่เตทำได้แล้ว อยู่ไหนอะ มาแล้ว มาแล้วเสือหมอบของเรา มาแล้ว มาแล้วนี่ไง โอ้เขาไม่ยอมปล่อยจริงๆมันไม่ยอมคลายจริงๆมันล็อกท่าไหนท่านั้นตั้งแต่ออกเลยอะชนก่อนไปเลยสารภาพอย่างหนึ่งความแย่สุดเคยเลยไหมครับ จะถึงโค้งแรกครูมือด้านไหนมือด้านไหนไม่รู้ว่ามือมันต้องไปด้านไหน เป็นไงบ้างครับผม พี่ว่ามัน หนุกไหมยากไหมพี่ เหมือนนี่บอกมันสำหรับพวกเด็กๆเลยปะ เด็กๆเลยใช่ไหม ใช่ มันเด็กๆ ป .5 ป .6 เล่นได้อยู่ หน้าเปลี่ยนเลยนะ เฮ้ยสู้ๆนะโอ้ยกลัวแย่เลยมานี่ขึ้นมา เป็นไง กลัวมากไหมมาส่งมือมา ชิวสบายครับผมใครก็เล่นได้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ชอบคุณไม่ชอบไม่ชอบนีบอร์ดเหรอ ไม่ชอบคุณนะครับครูหลังจากที่เล่นกัน 5 คนแล้วอยากให้ครูรีวิวแต่ละคนหน่อยครับ คนแรกคือโอมนั่นเองนะครับ เต็ม10ได้เท่าไหร่ครับ ให้10ให้8คนสองเหมือนกันครับเต็ม10ให้8 มันจะมีคนได้ 10 บ้างไหม คน3ครูครับคน3อันนี้ให้9อันนี้ให้9คนนี้ให้9เขาเลี้ยวเป็นเขาเลี้ยวสวยแต่ผมตกใจตอนเจอกันเฮ้ยครูผมรู้ว่าจะออกมาอยู่ด้วยกัน คนนี้คนนี้ คนนี้ ก่อนแล้วเราตอนออกตัวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันเหมือนเครื่องบินเจ็ตวิ่งมาชนผมว่าคนอื่นเขานะผมอยู่ฝั่งขวาแล้วลูกศิษย์อยู่ฝั่งซ้าย คนนี้วิ่งมาเดี๋ยวผมสอนครูเองผมแซงไปอยู่ฝั่งนู้นครับ ไม่ครูออกตัวกันนิดนึง พอถึงโค้งเสร็จปุ๊บครูครับ มือไหนไปทางไหนเขาบอกมาทางนี้ไม่ครับกูจะอยู่ที่เดิมสุดท้ายหมอบตลอดเลยครับ สุดท้ายวิธีช่วยเขาคือดึงชูชีพแล้วก็บอกมึงมานี่แต่ใจเขาโอเค ใจเขาโอเค ตลอดไม่เคยบอกว่าพอแล้วปล่อยไม่มี ไม่มีเลย ขนาดบอกให้ปล่อยยังดำลงไปน้ำเลยมันเต็ม10ผมให้7ครึ่ง กิจกรรมของเราวันนี้นะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่ละคนเป็นไงครับ มันไหมว่าอยากจะมาซ้ำอีกไหม ผมอยากมาซ้ำนะจริงๆชอบ เอาจริงการมาเล่นครั้งเนี้ยเปลี่ยนทุกสิ่งที่ผมเคยเชื่อเลยเนอะ ครับ ผมเชื่อว่าจะทำได้แต่มันทำไม่ได้นะ ทำได้ก็ทำได้นะทำได้อยู่ ได้ใช่ไหมโอเคก็เอางี้เป็นการมาที่ครั้งแรกที่ครบวงนะครับก็โอเคเปลี่ยนทุกสิ่งที่เคยเชื่อว่าเราครบวงได้อะ โอเคครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะจาก The Shipper จิ้นนายการเป็นฉันนะครับเฟิร์สโอมฟลุกครับขอบคุณมากครับ งั้นรบกวนน้องเฟิร์สฝากผลงานหน่อยครับ ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามชมซีรีส์เรื่องจิ้นนายกลายเป็นฉัน The Shipper ด้วยนะครับ ทุกวันศุกร์เวลา 3:30 นะครับ ทางช่อง GMM25 ครับ หรือว่าใครรับชมไม่ทันนะครับ สามารถชมย้อนหลังได้ทางไลน์ทีวีหรือ YouTube นะครับ รับชมย้อนหลังครับ ครับฝากด้วยครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ สนุกเวกพาร์คนะครับ ผมไว้จะกลับมาเล่นใหม่นะครับ สัปดาห์หน้านะครับผมเราจะไปที่ไหนนะฮะต้องติดตามนะแต่ว่าวันนี้พวกเราทุกคน5คนลาไปแล้วครับ สวัสดีครับขอบคุณ All New Nissan Almera ที่พาพวกเรามาทำอะไรสนุกๆกับเฟรนด์ดีๆในวันนี้ครับ เพลงที่ผมจะพาในวันนี้นะครับเป็นเพื่อนสนิทของผม แต่ว่าไม่รู้เขาสนิทกับผมหรือเปล่าแต่ทางรายการบอกให้ผมสนิทกับเขา ลีหานัดเข้าแล้ว สวัสดีครับที่เราจะพาไปก็คือคลองมหาสวัสดิ์นั่นเอง ส้มโอหวานข้าวสารขาว หน้าหนาวเป็นไง ร้อนหน้าหนาว หน้าหนาว ร้อน โอ้ยแต่มันอันเก่ามันหลุดอะครับ เราต้องกำจัดมันทิ้งไปเลยป่ะครับ จัดทิ้งเลยแต่ไม่น่าทิ้ง เดี๋ยวก่อนครับทุกคน ก่อนจะไปเนี่ยอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ไม่น่ามี น่าจะมีตรงนี้